วิธีการใช้งานออโต้จูนของผมเนี่ย3โหมดเนี่ยมีอะไรบ้างโหมดที่1ครับกะเพราใส่ชีสมันคือการใช้ออโต้จูนเพราะมันกำลังเป็นเทรนด์ใส่ออโต้จูนลงในเสียงร้องแบบให้รู้สึกเลยอันดับ2ทำในสิ่งที่ทำไม่ได้พอแต่งเพลงปุ๊บก่อนที่จะไปให้นักร้องเนี่ยจะถึงขั้นตอนร้องไก่อาจจะมีลูกเอื้อนบางลูกซึ่งผมเนื่องจากไม่ใช่นักร้องไงร้องไม่ได้แต่เราจะสื่อสารไงผมก็จะจูนเข้าไปคำนี้จะร้องอย่างนี้ซึ่งผมจะใช้จูนแบบกราฟิกรูปแบบที่3 perfect the performance ใช้ออโต้จูนในโหมดที่ไม่ต้องการให้คนรู้นักร้องเยอะแยะมากมายที่ผมทำงานด้วยแหละไม่ต้องใส่ออโต้จูนก็ 95% อยู่แล้วแต่สุดท้ายคนฟังอยากฟังอะไรที่มัน impact ที่สุดเขาไม่หมายหรอกว่ากลองของ Big Ass กีตาร์ของ Potato เสียงร้อง Post Malone ได้ถูก EQ หรือ compress หรือเปล่าเพราะนั้นออโต้จูนเนี่ยใส่เพราะว่าคนฟังเขาได้อารมณ์ที่สุดแต่ once เขาออกไปออกแสดงสดรสชาติมันยังอยู่ครบถ้วนและพอตรงนั้นคนก็รับได้เพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นการร้องสด